two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything. รถไฟเข้าชันชาลามาพร้อมกับผมป๊อปโนพิโพ Travel Photo เราเดินทางโดยรถไฟมาจนถึงสถานีชางกิล่าหรือเชียงเก๋อหลี่ลานในภาษาจีนเราเดินทางมาจากตอนที่2ในที่เจียงพอมาถึงชางกิล่าทุกคนเห็นไหมว่านักท่องเที่ยวใส่เสื้อกันหนาวพร้อมสับเพราะผมไม่เห็นครับลงรถไฟแล้วหนาวสั่นเดี๋ยวค่อยไปแกะเอาเสื้อกันหนาวออกมาเพิ่มที่โรงแรมนะครับส่วนใครที่ยังไม่ดูตอนที่2แนะนำให้ย้อนกลับไปดูครับจากตรงสถานีมองออกไปเห็นภูเขาหิมะฉีกขาดไกลๆด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนั่งดูวิวด้วยนะตามดูในคลิปได้เลยครับผมเราเดินไปหาแท็กซี่ไปโรงแรมกันที่ชังกิล่าผมจองโรงแรมไว้คืนละที่นะครับโดยคืนแรกเราจะอยู่ในเมืองโบราณตู่เคอจงแล้วคืนต่อไปจะย้ายไปนอนริมทะเลสาบหน้าผ้าไห่เอาของเข้าห้องพักแล้วเราไม่โอเอออกไปเดินเล่นในเมืองโบราณทันทีตู่เคอจงสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังด้วยสถาปัตยกรรมของชาวทิเบตเป็นจุดพักแรมบนเส้นทางสายชาม้าหรือทีฮอสโรดเมืองนี้ตั้งอยู่บนระดับความสูงประมาณ 3,300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลถ้าใครมีอาการแพ้ความสูงก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายหรือปวดหัวได้มาถึงวันแรกก็อย่าเพิ่งหาของกันมากนะครับด้านหน้านี้คือเขากุยชานที่บนยอดมีวัดต้าฝอและกรงล้อสวดมนต์ยักษ์สูง 21 เมตรบริเวณตีนเขามีพิพิธภัณฑ์เข้าฟรีสำหรับใครที่มีเวลามีทั้งพิพิธภัณฑ์กองทัพแดงและพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมทิเบตนะครับก่อนจะเข้าสวนได้ต้องไปลงทะเบียนผ่าน QR Code ก่อนแล้วเขาจะให้ QR Code มาอีกอันเพื่อที่จะเอาไปสแกนที่ประตูอัตโนมัตินะครับset her free. I taught her how to live. พอได้วัดต้าฝอเป็นวัดนิกายลามะกลางเมืองที่มองเห็นได้จากทุกมุมเมืองเลยครับบันไดขึ้นไปบนยอดก็เอาเรื่องอยู่แต่ว่าเขาทำที่นั่งให้ตลอดทางไม่ต้องรีบร้อนไหวค่อยเดินไม่ไหวก็นั่งก่อนนะครับมาถึงยอดแล้วสามารถเดินรอบระเบียงวัดที่จะพาทุกคนไปเห็นวิวเมืองได้รอบด้านก่อนจะวนไปเจอกับกรงล้อสวดมนต์ยักษ์ที่เห็นจากด้านล่างวัดถูกประดับไว้ด้วยธงมนต์มากมายหลากหลายสีฟังก์ชันของธงมนต์นั้นคือเมื่อใดที่ลมพัดธงปลิวสวัยบทสวดมนต์บนธงรักกับถูกสวดออกไปแล้ววนมาเจอกองล้อสวดมนต์ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกข้างในบรรจุบทสวดนับล้านบท
ตามความเชื่อของชาวทิเบตการหมุนกงล้อนี้1รอบเท่ากับการสวดมนต์1,240,000 จบขึ้นสวรรค์แน่นอนส่วนวิธีหมุนนั้นต้องใช้คนช่วยกันหมุนอย่างน้อย 8-10 คนและต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ครบ3รอบเพื่อความเป็นสิริมงคลหมุนกงล้อได้บุญแล้วลงมาเดินทำบาปกันที่เมืองข้างล่างเราเล่นครับไม่มีอะไรบาปสุดก็แค่กินเนื้อจามรีผัดของเฮียคนนี้ใครเดินผ่านเฮียต้องตะโกนเรียกมาชิมแถมโม้ด้วยว่าร้านเฮียเนี่ยแดงมากบนโซเชียลใครมาก็ต้องมากินอร่อยจริงๆนะเฮียไม่ได้โม้อยู่ซอยข้างเขากุยชายเลยครับ因为好多那个给你尝，我给那美女，哎，吃过了，你别尝，500块钱一。เดินเล่นไปมารู้สึกเหนื่อยๆนะเลยกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมก่อนพอเริ่มเย็นๆผมเลยออกมาเดินขึ้นเนินไปที่วัดไปจีวิธีไปก็สามารถเดินไปจากเมืองโบราณได้เลยโดยมุ่งหน้าไปทางที่ตะวันตกของเขากุยชานเอาเป็นว่าเสิร์ชหาไปจีชื่อใน A-map แล้วเดินตามได้เลยครับบันไดจะเยอะหน่อยนะครับถึงจะเร่งความเร็วคลิปแต่เสียงฮอแพกยังดังเหมือนเดิมผมค้นพบอีกนวัตกรรมการสวดมนต์ของทิเบตนั่นคือกงล้อสวดมนต์ติดกังหันแบบนี้ลมพัดมาเมื่อไหร่กงล้อหมุนสวดมนต์แบบอัตโนมัติไม่ใช่แค่มนุษย์เงินเดือนที่โดน AI แย่งงานแต่พระที่นี่ก็โดนออโตเมชันแย่งสวดมนต์
เส้นทางไม่ไกลครับแต่ต้องหยุดดูสิ่งสวยงามตลอดทางพอมาถึงวัดปิดไปแล้วจ้าเลยเดินดูไก่บนวัดไหนๆชื่อวัดเขาก็แปลว่าวัดไก่100 ตัวนะครับที่จริงแล้วผมไม่ได้ขึ้นเขามาเพื่อไปวัดหรอกครับแต่บนเนินนี้มองลงไปเห็นเมืองโบราณตู่เคอจงได้ทั้งเมืองเดินลงเนินกลับไปตรงถนนลาดยางจะไม่มีพุ่มไม้บางวิวของเราแล้วตรงหน้าเนินนั้นก็หามุมถ่ายภาพได้จำใจชอบเลยครับทั้งภูเขาเป็นของคุณแล้วนอกจากเห็นเมืองโบราณแล้วทางซ้ายยังมองเห็นไกลถึงวัดทรงจ้านดินเลยนะครับที่ยืนก็เยอะแยะทั้งภูเขาแต่ไม่รู้ทำไมผมต้องมายืนตรงนี้เหมือนกันยืนรออยู่นานเหมือนกันฟ้ามืดไปนานวัดก็ไม่เปิดไฟครบทั้ง2 หลังตอนแรกก็ว่าจะถอดใจแล้วแต่สุดท้ายรอจนไฟติดจนได้เดินลงเขามาถึงจตุรัสแสงจันทร์กลางเมืองและช็อตฟิลมากแบบว่ามันเหมือนลานแอโรบิกที่สวนลุมก็ไม่ปานนะคืนนี้กินข้าวแล้วกลับโรงแรมนอนก่อนครับเช้าวันใหม่ฟ้าเปิดสดใสแดดเปรี้ยงมากครับผิดกับพยากรณ์อากาศที่ดูเมื่อคืนเวลาแดดออกแบบนี้เราต้องป้องกันแดดให้มีชิดนิดนึงนะครับเพราะว่าบนที่สูงแบบชังกิล่าจะมีชั้นบรรยากาศกรองรังสี UV น้อยเรานั่งตี้มาลงตรงซงจ้าหลินชินิกแอเรียทัวริสต์เซ็นเตอร์จากตรงนี้ซื้อตั๋วค่าเข้าพร้อมรถบัสไปทางเข้าวัดก่อนเข้าวัดผมพาเดินดูทะเลสาบหน้าวัดก่อนนะครับทะเลสาบนี้ชื่อว่าลาหมู่ยางชั่วหูชื่อนี้มีความหมายว่าทะเลสาบแห่งการถ่ายทอดจิตวิญญาณทางเดินรอบทะเลสาบยาวประมาณ2 กิโลเมตรเหมาะกับการเดินเล่นสบายๆแล้วคนนิยมถ่ายภาพวัดทรงจ้านหลินสะท้อนในน้ำจากตรงนี้ด้วยนะครับถ้าได้เดินครบรอบทะเลสาบแล้วมั่นใจได้เลยว่าได้ภาพสวยๆไปครบทุกมุม
这里要爬楼梯吧？ บริเวณวัดนั้นกว้างใหญ่มาก ผมขอครอบคลุมแค่โซนตรงกลางอย่างเดียวเพราะเที่ยวมาหลายวันทำให้ขาปวดมากจากการเดินครับ ผมไม่แน่ใจว่าในวิหารเขาไม่ให้ถ่ายรูปหมดทุกที่ไหมเพราะบางที่มีป้ายห้ามถ่ายรูปแต่บางที่ก็ไม่มีตรงไหนที่ไม่มีผมก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ วัดทรงจ้านเหรียญเป็นวัดพุทธนิกายมหายานแบบทิเบตที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลยุนนานและมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 340 ปี วัดนี้ถูกสั่งให้สร้างขึ้นโดยดาไลลามะที่ 5 ซึ่งในยุคปัจจุบันมีดาไลลามะที่ 14 แล้วนะครับ วัดทรงจ้านหลินยังมีสมญานามว่าพระราชวังโปตาราน้อยหรือ The Little Potala Palace เป็นเพราะว่าการออกแบบก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังโปตาราในกรุงลาซาประเทศทิเบตนี่เอง วิหารหลังใหญ่ที่สุดตรงกลางลานเขามีบันไดให้เดินขึ้นมาที่ดาดฟ้าได้นะครับดาดฟ้าจะอยู่ชั้น 4 ให้เดินตามป้ายนี้ไปได้เลยครับผมนอกจากวิวที่มองออกไปเห็นภูเขาหิมะรอบด้านแล้วเรายังได้เห็นหลังคาวัดท้องอารามแบบใกล้ชิดจนแสบตาอีกด้วยนะจากตรงนี้มองไปเห็นภูเขาหิมะชื้อขาได้ชัดเจนแบบนี้เลยครับเป็นเพราะว่ายอดเขานี้อยู่ค่อนข้างใกล้ห่างออกไปแค่12 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ที่วัดแล้วเรากลับมาเอากระเป๋าเสื้อผ้าที่ฝากไว้ที่โรงแรมแถวโรงแรมมีร้านอาหารที่อร่อยมากอยู่ด้วยครับแนะนำให้ลองร้านหยุนเฉาจี้นี้เลยครับช่วงบ่ายเราย้ายโรงแรมไปที่10 Mile Snow Mountain เป็นรีสอร์ทที่อยู่นอกเมืองไปนิดเดียวเองครับเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับหน้าผ้าไห่ที่บรรยากาศสงบใกล้ชิดธรรมชาติตอนที่ผมไปนี่แทบไม่มีคนเลยนะครับที่นี่มีเลี้ยงสัตว์ไว้ให้เดินอย่างอิสระบนทุ่งหญ้าที่ใหญ่มากมีทั้งอัลปาก้าทั้งแกะม้าและหมาตัวยักษ์สำหรับลูกค้าเขามีบริการถ่ายภาพในชุดพื้นเมืองทิเบตมีให้ขี่ม้ามีคูปองให้กินกาแฟฟรีแถมเยอะมากนะครับ十里香ใกล้ๆกับรีสอร์ทเรามีร้านกาแฟหนึ่งที่ดูจากใน A-Map แล้วน่าสนใจมากเลยครับเลยเดินมาดูหน่อยร้านเขาจะอยู่ในบริเวณโรงแรมข้างๆที่ชื่อลี่ซือม่านกุนซินซูเราก็เดินดุ่มๆเข้ามาแบบนี้เลยครับด้านในเป็นทุ่งกว้างมองเห็นภูเขาหิมะชือคาแล้วที่นี่เขาปล่อยกวางตัวใหญ่วิ่งเล่นอย่างอิสระอีกด้วยน้องจะไม่ค่อยง้อคนเท่าไหร่เพราะมีอาหารกินดีอยู่แล้วนะร้านกาแฟกลางลานชื่อว่าเย่ลู่จือหรือวาวเดียคาเฟ่เหมาะสำหรับการนั่งดูฟ้าดูเมฆพักผ่อนหลังจากที่เดินจุกๆมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาและวิวตรงหน้านี้เองคือภูเขาหิมะชือคาเป็นภูเขาที่สามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปด้านบนได้เหมือนกันนะครับเสียดายว่าเวลามีน้อยในภาษาทิเบตคำว่าชือคาแปลว่ากวางแดงมีตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยแปลงกายเป็นกวางแดงมาปรากฏตัวที่นี่ชาวบ้านจึงถือว่าภูเขาลูกนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และกวางแดงก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความอายุยืนยาวน่าจะเป็นเหตุให้คาเฟ่นี้เลี้ยงกวางหรือเปล่านะเดินกลับมารีสอร์ทเราแล้วครับแวะร้านกาแฟของที่พักเราด้วยแต่ว่าเขาปิดไปแล้วนะแต่บริเวณรอบๆเดินเล่นได้ตามใจชอบแล้วเราก็กินข้าวที่โรงแรมคืนนี้เลยก่อนนอนครับผม
เช้านี้ก่อนเราจะขึ้นรถไฟกับคุณหมิงได้มีเวลาเล่นกับเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่เขาเลี้ยงไว้ในฟาร์มด้วยครับตอนแรกก็กลัวว่าจะต้องออกไปสถานีก่อนน้องๆจะออกมาจากคอกแต่โชคดีมากเลยที่คนดูแลเขาปล่อยออกมาเร็วกว่ากำหนดอัลปาก้าทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ครับตอนเขายืดคอนี่สูงกว่าคนอีกนะแล้วก็มีลูกน้อยที่วิ่งกระโดดเหมือนกวางด้วยน่ารักมากมีลูกด้วยยืนอำลาภูเขาหิมะก่อนขึ้นรถไฟกลับเข้าเมืองใหญ่ระยะเวลานั่งรถไฟขานี้นานถึง6 ชั่วโมงยิงยาวจากชังกรีล่าถึงคุณหมิงเลยโรงแรมเมื่อคืนเขาใจดีจัดรถมาส่งที่สถานีรถไฟให้ด้วยครับกลับมาถึงคุณหมิงแล้วเช็คอินเข้าโรงแรมสำหรับคืนนี้แล้วก็ยังกลับมาที่คุณหมิงโอสตรีทอยู่และครั้งนี้แหละที่จะเดินเที่ยวให้ครบจริงๆสักทีผมติดชื่อสถานที่ไว้ให้เสิร์ชหาใน AMAP ได้เลยนะครับอาคารนี้อยู่ตรงด้านหน้า Anti-Japanese Victory Hall เป็นตึกแบนๆคล้ายๆตึกฟาติรอนในนิวยอร์กแต่เล็กมากนะครับเป็นมุมถ่ายภาพที่คนแน่นมากเลยดูดิเข้ามาแค่ตรงนี้ตึกที่มันแบนๆนี้ถนนนานพิงนั้นเชื่อมต่อกับถนนเก่าคุณหมิงเลยครับตรงนี้ห้างร้านอะไรก็เริ่มดูทันสมัยมากขึ้นพอเดินไปถึงนานพิงสแควร์จะมีห้างล้อมรอบเลยล่ะร้านนี้เป็นตึกทรงโบราณหนึ่งเดียวของถนนนี้มีคนมาซื้อขนมเปี๊ยะไส้ดอกไม้เป็นของฝากเยอะเลยเราก็ลองกินอันนึงเพื่อดูว่าซื้อดีไหมนะสุดท้ายไม่ได้ซื้อเหมือนเดิมครับเพราะมันไม่อร่อยเดินยาวมาถึงจัตุรัสจีนปี้เป็นร้านที่มีซุ้มประตูจีน2 อันหันเข้าหากันด้านหนึ่งเป็นประตูม้าทองอีกด้านหนึ่งเป็นประตูไก่หยกตอนกลางคืนเปิดไฟจะสวยมากด้านหลังจัตุรัสเป็นถนนค้าขายอีกที่แต่ตรงนี้จะดูขายของที่มันดูดั้งเดิมเช่นกำไลหยกชาถ้วยชาอะไรพวกนี้นอกจากนั้นเขาประดับโคมไฟสวยด้วยนะครับม้าเบะนี่ไงม้าเบะนี่ไง
นี่มันตุ๊กตาม้าในตำนานเหตุเกิดจากโรงงานตุ๊กตาเขาปักปากม้ามากับหัวกับหางจากม้ายิ้มกลายเป็นม้าเบะพอร้านรู้เขาก็รีบเอาออกครับแต่ทีนี้ลูกค้ากลับตามหาม้าเบะกันให้ควักเพราะมันกลายเป็นของหายากไปแล้วนะแต่ดูเหมือนตอนนี้เขากลับมาผลิตแบบตั้งใจแล้วนะครับเดินต่อมาถึงถนนหนานเชียงเป็นถนนเล็กๆที่ประดับโคมไฟสีหวานแหววน่ารักมากครับแถวนี้มีร้านอาหารและร้านขายของฝากอีกมากมายเช่นกันตามเหมือนไทย จริงส้มตำไม่อร่อยเพราะค้าหน้าตาดีอ๋อหอมแดงเดินเที่ยวในคุณหมิงจนค่ำมืดไปเลยครับวันนี้เก็บเกี่ยวบรรยากาศให้ได้มากๆเพราะพวกนี้เป็นวันสุดท้ายในยูนนานของเราแล้วเป็นความรู้สึกที่ทั้งไม่อยากกลับบ้านทั้งคิดถึงบ้านในเวลาเดียวกันใครเคยเป็นแบบนี้บ้างครับเช้านี้มาเที่ยวสโลว์ไลฟ์แถวสวนช่วยหูเดินมาถึงที่หวงกงอีสต์สตรีทก่อนเพราะแถวนี้เต็มไปด้วยคาเฟ่ร้านชากาแฟสวยๆเดินมาจนเจอสิงโตฟันหล่อสงสารเขาอะนั่งอยู่ก็มีกองถ่ายละครหรือโฆษณาก็ไม่รู้ครับมาตั้งข้างนอกถึงฝนจะตกแต่แสงก็ยังสวยได้เพราะเขาพกไฟมาเองแบบนี้ The rain begins its soft parade. A lullaby the clouds have made. Each drop a thought, a fleeting tune that hums beneath ที่อีอิงพาร์คยังมีร้านกาแฟร้านชาอีกเพียบเลยนะครับร้านบีเกรดนี่มีให้ซื้อเมล็ดกาแฟฝากเพื่อนได้ด้วยนะ Like secrets pressed against the wall. The night breathes slow, the rhythm deep. The house itself drifts into sleep. The gutters sing in liquid rhyme. A heartbeat keeping perfect time. The thunder rolls, a gentle drum to call the wandering dreamers home. And I beneath this trembling sound ส่วนร้านโกมูดเป็นร้านชาสเปเชียลตี้ที่มีให้เลือกชาจากหลากหลายภูมิภาคของหยุนนานและจีนสั่งแล้วต้องรอชานาน10 นาทีเพราะขั้นตอนชงเยอะมากเลยครับ unending proof God hums His love upon the roof.
ที่เที่ยวสุดท้ายก่อนล่ายุนนานสวนช่วยหูที่นี่เข้าได้ฟรีแล้วก็เต็มไปด้วยดอกไม้ส่วนนี้อยู่ติดกับหวงกวางอีสต์สตรีทเลยครับส่วนค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นคงเดินครบไม่ได้ไม่งั้นจะตกเครื่องเอานะครับ ตรงนี้คือจิ๋วชูเฉียวสะพานก้าวโค้งตรงนี้เราจะพาไปโซนที่มีดอกป๊อปปี้หลากสีชอบมากเลยครับดอกเนี้ยเดินมาถึงเซ็นเตอร์ไซซิอิงโบ๊ทวาร์ฟจะมีทางเดินที่ครอบด้วยซุ้มดอกวิสติเรียสีม่วงที่บานในช่วงสปริงตอนนี้บานเยอะมากเลยครับและแล้วการเดินทางของเราในยุนหนานก็จบลงเราได้รับประสบการณ์อัดแน่นทั้ง10 วันแต่ยังรู้สึกว่ายุนหนานยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเพียบเลยนะผมสงสัยว่าคนอื่นที่เขามาเที่ยวเขารู้สึกแบบนี้บ้างไหมถ้าใครเคยมาแล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวก่อนฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe หน่อยนะครับช่องน้อยๆของผมจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากเจอกันทริปหน้าครับผม